โอเคสวัสดีนะครับผมก็ระหว่างนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันนะครับหัวข้อของเราวันนี้เนี่ยตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ1 เดือน3.3เท่านะครับทำยังไงเนาะอ่าก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์และแบ่งปันกันเนาะโอเคตอนนี้เครื่องมอนิเตอร์ผมเสียงชัดภาพชัดใครที่เข้ามาแล้วนะถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็ภาพในตอนนี้นะครับชัดเจนนะครับช่วยพิมพ์เลข5รัวๆเข้ามานิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ่ะก็อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกเล่ากล่าวสิบระหว่างที่รอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันนะครับก็ใครที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนนะครับหรือกระทั่งบิตคอยเนาะ ตอนนี้สถานการณ์สำหรับคุณดีหรือไม่ดียังไงถ้าเกิดว่าดีนะครับพิมพ์เลขหนึ่งแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็พิมพ์เลขศูนย์เข้ามานิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เช่นเคยนะครับด้วยความที่คนตัดคลิปไม่อยู่เนาะดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่างั้นไลฟ์ก็แล้วกันนะครับผม โอเคถ้าใครเข้ามานะครับก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องบอล Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้กดเนาะแล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะจ๊ะอ่ะก็เรารอกันอีกสักพักหนึ่งก็แล้วกันเนาะ โอเคระหว่างที่รอนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยถึงปานกลางก็แล้วกันเนาะจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนธันวาคมใช่ไหมครับซึ่งเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกว่าผมมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่จะมอบให้กับเพื่อนๆเนาะใครที่คุณอยากจะเรียนคลาสกับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นการลงทุนในส่วนของหุ้นต่างประเทศนะครับแล้วก็บิตคอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือกระทั่งทองคำ หรือถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมมีทำโปรโมชั่นเป็น Black Friday ขึ้นมานะครับถึงวันที่5นี้นะครับสำหรับโปรโมชั่น Black Friday นะครับถึงวันที่5ธันวาคมนี้นะก็สามารถพิมพ์เข้าไปสอบถามได้นะสำหรับด้านที่คุณสนใจเนาะในช่องทาง Line แอดของผม Line ID @coachbot นะครับก็ถ้าใครสนใจก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันเนาะทักกันเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับระหว่างที่รอกันอยู่วันนี้คือผมไลฟ์อาจจะไม่ใช่ช่วงบ่ายเนาะก็อาจจะเอ่อมีเขาเรียกอะไรต้องต้องรอเซตอุปกรณ์แล้วก็อาจจะไม่ได้เรียลไทม์เหมือนปกติสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงกันละกันนะครับว่าสำหรับใครนะถ้าเกิดว่าคุณสนใจเกี่ยวกับกลุ่มคัดหุ้นเนาะคือ Black Friday เนี่ยบางทีบางคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเขาเรียกอะไร ทุนทรัพย์คุณแบบไม่ได้พร้อมอะไรมากเนาะแต่คุณก็อยากจะติดตามแล้วก็เรียนรู้เป็นพิเศษนอกจากติดตามในช่องทาง YouTube ตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกคุณนะคุณสามารถสมัครทักเข้ามานะครับเรียนรู้ไปด้วยกันในห้องรับนักลงทุนเนาะซึ่งห้องรับนักลงทุนผมจะมีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับก็จะแชร์อินฟอร์เมชันต่างๆไปจนเรียนกันสดๆนะในทุกวันพุธนะครับช่วง1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะซึ่งอันนี้ถ้าเกิดทักเข้ามาที่ช่องทางไลน์แอดพิมพ์คำว่าห้องลับเนาะก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจสวัสดีพี่อ้อมนะครับใครเข้ามาแล้วนะฝากทักทายกันด้วยนะจ๊ะพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าคุณได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับแต่ย้ำอีกครั้งนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนห้องลับนักลงทุนซึ่งกลุ่มนั้นจะเน้นไปที่แบบแนวคิดด้านการเงินมีการคัดหุ้นในมุมมองส่วนตัวของผมด้วยเนาะแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในทองคำบ้างหรือกระทั่งแบบคริปโตเคอเรนซีก็จะมีแชร์อินฟอร์เมชันบ้าง เช่นเดียวกันนะครับแต่หลักๆจะเน้นไปที่การคัดหุ้นเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะหุ้นไทยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไม่สะดวกที่จะเข้าตรงนั้นเนาะก็เรียนสดๆเนี่ยไม่สะดวกคุณสามารถสมัครเป็น Membership ในช่อง Bond Happiness Investor ได้เช่นเดียวกันนะก็จะมีคลิปที่อยู่ในห้องลับนักลงทุนเนาะก็สามารถมาลงตรงนี้ได้เนาะโดยการกดสมัครนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดมันจะมีวิดีโอสำหรับสมาชิกเนาะก็ตอนนี้เราลงกันมา54 EP แล้วนะก็สามารถเรียนคลิปเก่าๆย้อนหลังได้หมดเลยนะ แต่ว่ามันจะมี2 ส่วนที่เป็นห้องเรียนวงในกับห้องเรียนวงใน VIP ถ้าคุณสมัครแบบตัวทั่วไปก็จะเข้าเรียนแค่ห้องเรียนวงในได้เท่านั้นแต่ถ้าเป็นห้องเรียนวงใน VIP ก็จะเป็นแบบสเปเชียลสุดๆนะครับอันนี้ก็แจ้งให้รับทราบนะครับโอเคสวัสดีพี่กฤษด้วยเนาะมาคิดว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราสตาร์ทเริ่มต้นกันเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับกดแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับ มาพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมจะลุยไปกับผมแล้วบ้างครับว่าหัวข้อวันนี้ที่เราคุยกันคือทำยังไง1 เดือนเก็บไปเลย3.3เท่านะครับใครอยากรู้บ้างครับว่าไอ้ที่ผมพูดถึงเนี่ยโอ้โหมันทำได้ยังไงนะแล้ววิธีคิดของผมเนี่ยที่สามารถเก็บในส่วนนี้กันไปได้มัน
เกิดจากอะไรใครอยากรู้ตรงนี้บ้างถ้าอยากรู้นะพิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามาให้ผมเห็นนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้ขายฝันไม่ได้อะไรนะแต่เราก็พูดกันที่ว่ามันสามารถเป็นไปได้จริงแล้วก็เก็บจริงๆนะอันนี้ก็พูดถึงเก็บจริงๆคือไม่ใช่แค่ผมนะลูกศิษย์ของผมที่ติดตามในกลุ่มต่างๆแล้วเขาก็เรียกได้ว่าได้อินโฟเมชันบางสิ่งบางอย่างเขาตัดสินใจซื้อเขาก็ทำแบบเดียวกันได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นจากตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญหนึ่งเนาะซึ่งเหรียญนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักนะเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าเกิดมาก่อนเหรียญอีเธเรียมอีกนะเออเหรียญนี้เกิดก่อนอีเธเรียมอีกเนาะแล้วก็เรียกได้ว่ามันก็หลังบิตคอยมาสักพักหนึ่งแล้วก็โดนแบบอัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเหมือนโดนแบบขัดแข้งขัดขาเออจะพยายามแจ้งเกิดแต่ก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้สักทีนะเหรียญที่ผมกำลังพูดถึงอยู่คือเหรียญ Ripple หรือว่า XRP นะใครรู้จัก ใครรู้จักเหรียญ XRP พิมพ์ XRP กันเข้ามานิดหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันมีมากกว่าหนึ่งเหรียญเนาะแต่วันนี้อยากจะยกแค่เหรียญเดียวพอนะครับขี้เกียจพูดเยอะเนาะซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยขออนุญาตให้ดูในส่วนของกราฟกันนิดนึงเนาะตอนนี้น่าจะพอมองเห็นกราฟกันหน่อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญ XRP เนาะถ้าเกิดว่าคุณดูทรงกราฟนะครับคือมันก็ชัดเจนมันเป็นเคอร์ฟขึ้นลงเคอร์ฟขึ้นลงเป็นเวฟลักษณะแบบนี้เนาะ ประเด็นสำคัญคือที่ผมบอกว่าเก็บไป3.3เท่าเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าเหรียญนี้ผมไม่ได้ขายทั้งหมดนะแต่ผมขายบางส่วนไปแล้วนะครับซึ่งไอ้ส่วนต่างของตัวที่ขายไปเนี่ยก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันก็จะประมาณ200กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นคือส่วนต่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้านับจากแบบจุดตั้งต้นเนี่ยราคาขึ้นไปนะครับก็จะประมาณเอ่อสาม3.3เท่าแล้วกัน3.3x นะครับผมซึ่งก็สิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะบอกอย่างนี้ทุกคนตัวเหรียญนี้เนี่ยราคาที่ลูกศิษย์ของผมก็น่าจะขายใกล้ๆกันนะก็จะประมาณ2.7นะครับคือ2.7ส่วนต้นทุนเนี่ยก็0.8นะครับถ้าเกิดว่าคุณเอา2.7เทียบกับ0.8นะครับฮะก็จะพบว่ามันจะดีดตัวขึ้นไปประมาณ237%นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดอันนั้นคือเฉพาะส่วนของกำไรใช่ไหมแต่คีย์สำคัญคือถ้านับเป็น X เนี่ยคือจาก0.8ขึ้นไปประมาณ2.7ก็ประมาณ3.3เท่าโดยประมาณนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าสไตล์ของผมไม่ค่อยเน้น leverage ไม่ค่อยเล่นฟิวเจอร์กันสักเท่าไหร่เข้าใจครับว่ามันก็ได้เยอะแต่ว่าความเสี่ยงมันก็สูงซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักผมดีอยู่แล้วคุณก็จะรู้นะว่าผมเล่นเกมแบบลงทุนนะครับผมไม่ได้เล่นเน้นไปที่การเทรดสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทุกคนรับทราบด้วย เนาะเรามาคุยกันนิดนึงนะครับสิ่งสำคัญที่ผมมองเห็นสำหรับเหรียญนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับต้นทุนเนี่ยของผมอยู่แถวๆประมาณ0.8นะครับก็จะอยู่แถวๆนี้เนาะ0.8นะแล้วก็แน่นอนที่สุดครับไอ้จุดที่ขายเนี่ยก็ประมาณเนี่ยครับ2.7เนาะก็จะเห็นว่าดีดขึ้นไปประมาณ230กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งอันนี้คือเฉพาะส่วนของกำไรเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยแน่นอนครับก็สวัสดีพี่ถุงด้วยนะครับในความเป็นจริงครับแน่นอนที่สุดครับก็สิ่งสำคัญนะ ที่เรายังอยู่ด้วยกันนะครับก็อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะเออดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มาแชร์คุณเพื่อให้คุณโลภนะครับต้องขอเน้นย้ำก่อนว่าคุณควรจะลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจในเวอร์ชันของคุณแล้วก็รับความเสี่ยงได้เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ได้มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระลึกเอาไว้เลยนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครลงทุนทั้งนั้นนะครับดังนั้นขอให้คุณฟังแล้วก็ เอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยวิจารณญาณส่วนตัวของคุณให้ดีนะครับเรามาดูกันก็แล้วกันนะครับก็ในส่วนของ XRP เนาะสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็ผมมองเห็นในลักษณะที่ว่าโอเคจากจุดพีคที่มันเกิดขึ้นนะครับผมทำการตีเส้นตรงนี้ลงมานะก็มองว่าเป็นเหมือนเทรนไลน์เส้นหนึ่งเนาะก็เป็นแนวต้านกดตรงแนวต้านกดเนี่ยผมเริ่มเล็งเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมีการดีดตัวขึ้นไปแถวบริเวณแนวต้าน นะครับซึ่งจากจุดที่มีการดีดตัวขึ้นไปถึงบริเวณแนวต้านเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มมาเทสแล้วเราก็ต้องลุ้นกันนะว่ามันจะผ่านไปได้ไหมหนึ่งสิ่งสำคัญคือคุณก็จะเห็นว่า2แท่งนี้เนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณแถวแนวต้านตรงนี้ก็เหมือนจะผ่านขึ้นไปเนาะแต่ผมขอเริ่มมาร์กตั้งแต่จุดนี้แล้วกันจากจุดนี้เนี่ยผมเริ่มดูไปที่ time frame ย่อยลงไปนะครับในส่วนของวิกก็จะเห็นว่ามันอยู่แถวบริเวณนี้
นะครับก็เริ่มดีดตัวขึ้นมาเนาะแล้วก็ขึ้นลงไปเรื่อยๆจนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มาลงชนบริเวณแนวต้านที่กลายเป็นแนวรับเนาะแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปประเด็นสำคัญคือบางคนอาจจะบอกแล้วทำไมผมถึงพิจารณาซื้อที่แถว0.8ไม่มีอะไรเลยนะครับตรงจุดเนี่ยที่มันเริ่มทะลุแนวเนี่ยจริงๆผมก็อยากจะกดซื้อเนาะแต่ว่ามันก็มีความไม่แน่ใจ นะก็เลยคิดว่าขอรอดูสถานการณ์ก่อนซึ่งถ้าเกิดผมกดซื้อเนี่ยปกติผมจะชอบซื้อแท่งถัดไปแปลว่าต้นทุนเนี่ยผมควรจะได้0.6นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าต้นทุนผมไม่ได้แบบตามระบบสวยเป๊ะ100%แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็พิจารณาตามความเสี่ยงที่ผมรับได้แล้วนะเพราะว่าจากจุด0.8ที่ผมเข้าซื้อเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็วางจุด stop loss เอาไว้นะซึ่งจุด stop loss ตอนนั้นเนี่ยก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ50%นะถือว่าความเสี่ยงก็ระดับหนึ่งเลย นะครับซึ่งผมวางเอาไว้แล้วนะว่าคือถ้ามันผิดทางจริงๆไม่ได้จริงๆผมก็รับความเสี่ยงตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารับไม่ได้ผมก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับอย่างชัดเจนเนาะอันนี้ก็คือจุดที่สำคัญอย่างมากนะแต่ประเด็นคือถามว่าทำไมผมถึงเริ่มเข้าแถว0.8ก็แน่นอนที่สุดครับจากบริเวณตรงนี้เนี่ยที่มันเกิดการย่อตัวลงมาผมจะเห็นว่ามันออกข้างมาเนาะแล้วก็เริ่มมาสร้างพีคบริเวณตรงนี้โดยพีคที่ผมคุยเนี่ยคือราคาปิดเนาะ แล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาออกไซด์เวย์อีกแล้วนะครับจนกระทั่งมันเริ่มฝ่าแนวต้านกดตรงนี้ได้ผมเลยคิดภาพหนึ่งว่าโอเคถ้าตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้0.6ไม่เป็นไรแต่ถ้ารีคอนเฟิร์มดีๆเนี่ยผมก็จะพบว่านี่ไงครับถ้าผมตีเส้นแบบเขาเรียกอะไร resistance เนาะresistance เนี่ยจะเห็นว่าอยู่แถวๆประมาณ0.74ซึ่งแท่งนี้ครับเป็นแท่งที่เหนือขึ้นไปประเดี๋ยวพอเหนือขึ้นไปปุ๊บเนี่ยผมเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มดีดตัวพุ่งสูงขึ้นแล้วเลยตัดสินใจครับไหนเราไม่ได้0.6แล้ว มันทะลุ0.74แล้วงั้นเราก็มาเห็นแถวๆตรงนี้พอดี0.8ผมก็เลยได้เข้าไปแถว0.8นั่นเองแล้วก็แน่นอนที่สุดครับสำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มต่างๆของผมหรือใครที่เป็นนักเรียนในคลาสของผมเนี่ยบางคนเขาอาจจะได้มุมมองตรงนี้จากผมไปด้วยเช่นเดียวกันนะว่าตรงจุดๆเนี้ยผมก็มองว่ามันก็น่าเข้านะน่าเข้าเนาะซึ่งสิ่งสำคัญคือจาก0.8คุณก็จะเห็นนะถ้านับตรงนี้เป็นสัปดาห์แรกนี่สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3แล้วก็สัปดาห์ที่4 นะครับนี่คือสัปดาห์ที่4ก็คือ1 เดือนแล้วแหละว่าอย่างนั้นตีไป1 เดือนนะครับจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตรงสัปดาห์ที่3เนี่ยมันก็ขึ้นไปประมาณเกือบ2.4แล้วนะไฮราคาไฮเนี่ยเกือบ2.4แล้วก็เกือบ3 เท่าแล้วนะซึ่งสัปดาห์ที่3เนี่ยไอ้สัปดาห์ที่4เนี่ยก็คือสัปดาห์ล่าสุดตอนนี้เนาะจริงๆมันขึ้นพีคไปแล้ว2.9นะ2.9แต่ถามว่าแล้วทำไมผมถึงตัดสินใจออกซึ่งย้ำนะผมไม่ได้ออกทั้งหมด แต่ถ้านับจากต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าก็เก็บไปแล้วประมาณ 3.3x นะครับถามว่าทำไมผมถึงเลือกออกเพราะว่าถ้าผมดูจากจุดตรงนี้ครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งสิ่งสำคัญคือนี่ครับผมเห็นว่าพีคเนี่ยนะบริเวณนี้ไม่เอาแท่งนี้นะผมเอาตรงแท่งสีเขียวที่เป็นพีคมันวิ่งไปถึงประมาณ2.46 2.47นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพอดีผมได้มีโอกาสเปิดเข้ามาดูกราฟด้วยแบบพอดีในช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยเห็นว่าโอเคไหนๆมันก็ทะลุทาร์เก็ตเบื้องต้นในเฟสแรกที่ผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคามันอยู่แถว2.71นะก็ขายได้แถวๆ2.7นะครับเราก็ถือว่าโอเคเราออกไปก่อนเราพอใจแล้วสำหรับเฟสแรกเพื่ออะไรครับเพื่อลดความเสี่ยง นะครับบางคนบอกอะไรอ่ะทำไมต้องพิจารณาลดความเสี่ยงทำไมไม่เอากำไรทั้งหมดคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับถ้าวันนี้คุณเล่นเกมการลงทุนเนี่ยคุณไม่มีทางขายได้กำไรในจุดที่สูงที่สุดคุณไม่มีทางซื้อได้ในจุดที่มันต่ำที่สุดด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยโอเคครับผมรับรู้อย่างหนึ่งว่าตลาดหรือสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ก็ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับสินทรัพย์ประเภทอื่นดังนั้นเนี่ยการลดความเสี่ยงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เซฟตัวเราเองนั่นเอง เคยเป็นไหมล่ะครับที่ว่ามันขึ้นไปกำไรแต่พอคุณไม่ขายมันย่อกลับลงมาเผลอมาดูอีกทีมันกลายเป็นว่าแทนที่จะได้กำไรในจุดที่เราต้องการหรือพอใจมันหายไปหมดเลยนะใครเคยเป็นแบบนั้นอยู่บ้างครับถ้าเคยเป็นนะครับในการลงทุนของคุณเนาะพิมพ์เข้ามาหน่อยว่าเคยนะพิมพ์คำว่าเคยเข้ามาหน่อยนะครับซึ่งอย่างที่บอกเฟสแรกผมก็เลยออกไปก่อนครับแถวๆ2.7นะครับแต่ถ้าถามผมนะว่าแล้วตัวนี้เนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมทำไมผมถึงไม่ขายออกทั้งหมด เหตุผลหลักๆก็จะอยู่ที่ภาพต่อจากนี้นะครับดูให้ดีนะครับพอผมทำการตีนะครับในส่วนของตรงนี้สักครู่นะโอเคผมตีแนวรับตรงนี้ขึ้นมาโดยประมาณนะครับผมก็จะพบว่าถ้านี่คือสามเหลี่ยมปุ๊บมองเป็นธงเนาะผมทำการ projection
ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิป Bitcoin ในช่อง Bot Happiness Investor คุณจะเห็นว่าผมชอบเล่นท่านี้เรื่อยๆเนี่ยนะบางทีผมก็ใช้ท่านี้บ้างใช้ท่าอื่นมันก็แล้วแต่กรณีซึ่งถ้ามองว่าจุดเนี้ยมันเริ่มทะลุขึ้นมาแบบจริงจังแล้วนะเออทะลุยืนเหนือขึ้นมาผมก็มองภาพว่าโอเคจาก projection ที่เกิดขึ้น ก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะวิ่งไปได้ถึงประมาณ3.7นะครับอาจจะมีโอกาสย้ำว่าเป็นโอกาสนะจากตรงนี้เนาะซึ่งบางคนบอกหูถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกทำไมไม่รอขาย3.7มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะไปไม่ถึงก็ได้นะมันอาจจะแค่เฉียดหรือมันอาจจะย่อตัวลงมาเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยบางทีการค่อยๆทยอยขายมันก็อาจจะเป็นเวที่ดีซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผิดหรือถูกมันแล้วแต่ว่ากลยุทธ์ที่คุณวางเอาไว้ มันเป็นรูปแบบไหนนั่นเองโดยย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือทาร์เก็ตที่ผมมองแต่ไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะไปถึง100%จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปในช่อง Bond Happiness Investor แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดคุณก็จะรู้ดีนะว่าหลายๆจุดที่ผมแชร์และแบ่งปันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็แตะเนาะมันก็แตะหรือว่าไปถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คงต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับฟังถึงตรงนี้ครับถ้าถามว่าเข้า XRP ตอนนี้ได้ไหมก็ต้องเข้าใจว่าต้นทุนคุณ2.5ครับก็ความเสี่ยงค่อนข้างสูงแปลว่าถ้าคุณจะเข้าตอนนี้นะคุณต้องตั้งจุด stop loss ให้ดีนะครับว่าจะสักเท่าไหร่ดีซึ่งถ้าถามผมนะถ้าคุณเข้าตอนนี้นะโอ้โห stop loss นี่แบบมันแทบจะลงมายาวข้างล่างเลยคือความเสี่ยงสูงมากดังนั้นคุณอาจจะต้องแบบแถวแท่งแถวๆเนี้ยก็ต้องเผื่อใจไปด้วยว่ามันอาจจะร่วงลงมาชน stop loss ก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองไปดู กันต่อไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับฟังถึงตรงนี้ครับใครรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้พอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณอยู่บ้างครับถ้ารู้สึกว่าดีหรือมีประโยชน์นะครับช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็พิมพ์เข้ามาให้กับผมนิดนึงนะครับว่ามีประโยชน์จังเลยนะครับมีประโยชน์จังเลยนะครับก็ขออนุญาตนะเมื่อกี้เนี่ยตอนเขาเรียกอะไรต้นคลิปเนาะเราก็พูดถึงส่วนที่ผมขายของไปแล้วนะคราวนี้ครับผมมีของขวัญปีใหม่นี่วันนี้มาชุดแดงด้วยโอเคป่ะ ผมมีของขวัญปีใหม่จะแจกให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนชาว Bond Happiness Investor โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่นะโอ้โหมันเหมาะกับคุณมากๆเลยนะใครอยากได้ของขวัญชิ้นนี้บ้างครับถ้าอยากได้นะพิมพ์เข้ามาหน่อยนะว่าอยากได้นะพิมพ์คำว่าอยากได้เข้ามาให้ผมเห็นนิดนึงก็แล้วกันนะครับซึ่งของขวัญที่ผมจะแจกนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนสำคัญมากก็คือ เอ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้วเป็นของขวัญพิเศษนะซึ่งผมถือว่าผมแจกให้สำหรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือเป็นมือเก่านะครับที่เคยลงทุนในตลาดหุ้นมาแล้วนะผมทำคลาสฟรีจัดให้คุณนะเรียนฟรีกับคลาสที่มีชื่อว่าสอนเล่นหุ้นมือใหม่ by Coach Bot นะครับซึ่งคุณสามารถรับของขวัญชิ้นนี้ได้ฟรีเลยนะครับแค่คุณครับพิมพ์ NEW ครับไปที่ช่องทาง Line แอดของผมครับ Line ID @coachbot นะครับแค่พิมพ์เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งเองว่าคุณจะสามารถเข้ากลุ่มเพื่อไปเรียนรู้ได้อย่างไงนะครับโดยการสอนของผมจะสอนวันเดียวนะครับในวันที่15ธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับเพราะหลังจาก15ผมจะไม่ได้อยู่ที่นี่แหละนะครับก็จะ move ไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะครับของขวัญฟรีชิ้นนี้อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะสมาชิกมือใหม่ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าได้บอกต่อกันไปแล้วนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและสำหรับวันนี้ก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับแชร์พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับหวังว่าทุกๆคนนะครับจะเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อตัวคุณเองเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับฝากเอาไว้นะครับว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม